สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่อาณาจักรของเล่นของเราอีกแล้ววันนี้มาพร้อมกับน้องเฟอร์บี้ที่เมื่อก่อนฮิตมากนะคะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครฮิตแล้วมั้งสิทำงานมาแล้วน้องเฟอร์บี้มาสวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะก็จะมาเปิดของเล่นกันอีกเราไปจุ่มอะไรมาตื่นเต้นนะสิน้องลาบูบูตัวที่2นะคะสำหรับตัวนี้คือตัวที่2ของเราค่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่แล้วที่เปิดลาบูบูเนี่ยเราได้เป็นตัวนี้นะคะตัวที่แล้วที่เปิดไปเราได้เป็นน้องซีซอลโคโคนัทตัวสีเทาควันบุหรี่ตัวนี้หรือว่าสีฟ้าเนี่ยทุกอย่างเราเห็นว่าตัวที่แล้วเราเปิดได้น้องซีซอลตัวแล้ววันนี้เราจะได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นของกันก็เราก็คืออะไรมันเป็นคริสตัลไม่ตัวอะไรอ่ะเขาได้ยังไงลุ้นไปพร้อมกันนะคะเขาได้ตัวไหนเราขอจับไอ้ที่เป็นพวงกุญแจมาก่อนอันนี้คือหน้าน้องนะอ่ะ1 2 3ได้น้องสีน้ำตาลชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ทอฟฟี่น่าจะเป็นน้องทอฟฟี่ตัวนี้ทอฟฟี่โออันนี้ก็จะเป็นการ์ดของน้องทอฟฟี่เอาทอฟฟี่น้องเป็นทอฟฟี่โอการ์ดของน้องทอฟฟี่ชื่อทอฟฟี่นะคะอันนี้เราได้ทอฟฟี่ได้น้องทอฟฟี่มาเป็นเพื่อนเล่นกับซีซอลโคโคนัทยังไงแล้วก็เราจะไปจุ่มมาอีกนะคะให้ครบทั้งหมด6ตัวพร้อมกับตัวซีเครตด้วยก็จะเป็น7สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับน้องตัวที่1ซีซอลโคโคนัทแล้วก็ตัวที่2ที่เราเปิดคือน้องทอฟฟี่นะคะยายกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะตอนนี้เราไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะคอมเมนต์กำลังใจได้คุยกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบายไปก่อนนะบาย